เมนูแสนสนุกกับ Kids DIY วันนี้จะชวนน้องๆมาตกแต่งโดนัทกันค่ะ เราจะตกแต่งโดนัทช็อกโกแลตให้กลายเป็นพี่หมีไปดูกันเลยว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง วิธีทำนะคะเราจะเริ่มที่บีบบัตเตอร์ครีมสีน้ำตาลค่ะ บีบปิดรูตรงกลางของโดนัทเอาไว้ เสร็จแล้วก็นำมาร์ชเมลโล่สีขาวชิ้นวงกลมมาติดนะคะทำเป็นตาทั้งสองข้างนั่นเอง แล้วก็เติมตาดำด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะนำช็อกโกแลตวงกลมมาติดเป็นหูทั้งสองข้างเราจะใช้บัตเตอร์ครีมนะคะเป็นกาวในการติดจมูกค่ะแค่นี้โดนัทช็อกโกแลตของเราก็กลายเป็นโดนัทพี่หมีแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ